วัสดีครับผมบาสจากวันวอล์กเกอร์ครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่สยามนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปอัปเดตนะฮะดูบรรยากาศสยามนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะเป็นอาทิตย์แรกหลังจากที่ทางรัฐบาลนะครับได้ผ่อนปลนในเรื่องของการล็อกดาวน์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับว่าที่สยามสแควร์นะครับจะมีความคึกคักมากน้อยขนาดไหนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันเลยครับ
ถือว่าคึกคักมากๆครับสำหรับฝั่งสยามสแควร์นะครับตรงนี้ครับผมเดินข้ามฝั่งมาทางสยามพารากอนนะฮะตรงนี้อยู่หน้าสยามพารากอนเลยนะครับผู้คนก็ค่อนข้างจะหนาตานะครับบรรยากาศก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อยากจะเห็นนะครับคือผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาววัยทำงานก็ออกมาช้อปปิ้งกันนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกภาพหนึ่งแล้วกันเนาะที่อยากจะเห็นอยากจะให้มันผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้เร็วๆนะก็เป็นกำลังใจทุกท่านแล้วกันนะครับให้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะจบลงเท่านี้แล้วกันนะครับอยากให้ผมไปถ่ายคลิปที่ไหนอะไรยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์รีเควสใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะทุกไลค์ทุก Subscribe ครับมันคือพลังมันคือกำลังใจครับที่จะทำให้เราในก้าวต่อไปขอบคุณครับ